สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเคจะล่าปลาช่อนค่ะมีปลาช่อนนะคะต้นหอมผักชีค่ะหอมใบมะกรูดน้ำมะนาวน้ำปลาเกลือผงนวลและผงชูรสน้ำตาลนิดนึงไม่ใช่น้ำตาลข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นนะคะผงนวลและผงชูรสค่ะเนื้อปลาช่อนนะคะสับแล้วก็รวนขยำน้ำมะนาวแล้วก็ไปรวนให้สุกค่ะ2ขีดผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟพริกป่น1ช้อนแกงเกลือครึ่งช้อนกาแฟข้าวคั่ว1ช้อนแกงหอม1หัวใบมะกรูด2ใบค่ะดับคาวนะคะน้ำมะนาว2ลูกแล้วก็น้ำปลาครึ่งช้อนกาแฟค่ะ1ช้อนกาแฟค่ะใส่เพื่อความนัวทุกอย่างใส่แล้วนะคะต้นหอมผักชีค่ะแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะคนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยเข้ากันแล้วนะคะต้นหอมผักชีค่ะหอม1ต้นผักชี1ต้นแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆลาบปลาช่อนค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะ